ส้มกองเชียร์ยังหลายพอสมควรมาแล้วเปิดแล้ว ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เบิ่งบอกว่าเผือกมันมืดไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำแตนกระจายกันแล้วระวังบ้านแกและทหารแขวงบ้านแกอยู่ฝั่งทายเห็นมาในสุดบ้านฝั่งทายเห็นสำหรับทหารแขวงอยู่ที่ฝั่งปากเสคูใหญ่คูสินแซมเบีย55สีไปเบิ่งบอกว่าถึงกันแล้วพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ยออกยากออกเย็นเหมือนเช้าออกลูกไปอีกแล้วถึงออกส่งยากแต่มันสุดท้ายมันออกมาจนได้โมเห็นออกมาสีใดมีแต่สีมืดพี่น้องระวังทหารแขกอยู่ฝั่งปากเสว่าจะไหวหรือว่าไหวบางทีนี่โกงคักว่าทาเสียที่ให้แกมึงหมดไปแล้วแต่ว่าวันแกระลับบ้านจะเอาชนะทหารแขกได้หรือเปล่าสื่อเสียงยังนำอยู่ที่ทหารแขกแต่มาบ้านแกมือนี่มาแห้งแซงตาโคตรบ้านแกจะไหวหรือเปล่าจะเป็นอะไรจะไหวหรือไม่ไหวแต่ว่าตอนนี้สังเกตเบื้องแล้วบ้านแกมานำอยู่ตอนนี้บ้านแกนำห่างแต่ว่าทหารแขวงกับบ่ยอมบ่น้อยนะตามมาติดบ้านแกก็ตามมาติดทหารแขวงตามมาติดบ่น้อยนะบ้านแกเที่ยวเข้าไปช่วงเข้าไปช่วงยาวๆสาวเล็กเข้าแกหนึ่งเล่นแกสองต้องแกสามตามแกสี่เข้าเส้นใส่แล้วเฮ้แป๊บเดียวหอดเสียนใจแล้วตามคาดเนาะฟังทาหินนี่บ้านฟังตาหินบ้านแกแกขวมมาเนี่ยขวมทหารแข็งมาเนี่ยจัดโอ้ยพี่น้องเอ้